เดี๋ยวนี้ลงในย่างมันร้อนเนี่ยไอ้นี่ทำเสร็จดูอะไรอ่ะแต่ก่อนเนี่ยอะไรตอนย่างเที่ยวสองเลยไหมย่างเที่ยวสองลงมาเอาไปโมนี่หิ้วไปหิ้วไปโน่นหิ้วไปโน่นนะจะร้อนกว่านี้กินได้แล้วโอเคโอเค